สียงเพลงจากห้องว่างสายลมหนาวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่เสียงกิ่งก้านกระทบกันดังกึกก้องบรรยากาศภายในบ้านเก่าหลังใหญ่ช่างเงียบสงัดไร้ซึ่งผู้คนอาศัยอยู่เหลือเพียงนลินหญิงสาวผู้รักการวาดภาพที่ตัดสินใจมาพักที่นี่เพื่อหาแรงบันดาลใจนลินเลือกห้องนอนที่อยู่ชั้นบนสุดของบ้านห้องนั้นกว้างขวางเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆและเต็มไปด้วยฝุ่นละอองมากมายบนผนังห้องมีรูปภาพเก่าๆแขวนอยู่หลายภาพบ้างก็เป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้างก็เป็นภาพคนในครอบครัวเมื่อเวลาล่วงเลยไปยามค่ำคืนก็มาเยือนนลินนั่งวาดภาพอยู่ใต้แสงตะเกียงโบราณทันใดนั้นเสียงเพลงเปียโนอันไพเราะก็ดังขึ้นจากห้องว่างข้างๆเสียงเพลงนั้นช่างเศร้าโศกและกินใจผู้ฟังนลินวางผู้กันลงมองไปรอบๆด้วยความสงสัยใครอยู่ที่นั่นนลินเอ่ยถามด้วยความหวาดกลัวแต่ไร้เสียงตอบรับเสียงเพลงยังคงบรรเลงต่อไปนลินตัดสินใจเดินไปที่ประตูห้องว่างใจของเขาเต้นรัวด้วยความกลัวเธอค่อยๆเปิดประตูห้องนั้นซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นละอองบนเปียโนเก่าๆมีรูปถ่ายของหญิงสาวในชุดราตรีสีขาวใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาเศร้าหมองทันใดนั้นรูปถ่ายบนเปียโนก็ลอยขึ้นกลางอากาศหญิงสาวในชุดราตรีปรากฏตัวต่อหน้าเธอดวงตาของเธอร้องไห้ด้วยความทุกข์ช่วยฉันทีหญิงสาวในรูปถ่ายร้องขอน้ำเสียงของเธอสั่นเครือนลินตกใจสุดขีดพยายามร้องตะโกนแต่เสียงของเธอหายไปไร้ซึ่งเรี่ยวแรงหญิงสาวในรูปถ่ายยื่นมือมาหาเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังนลินตัดสินใจยื่นมือไปสัมผัสเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกทันใดนั้นภาพทุกอย่างก็มืดสนิทเช้าวันต่อมานลินตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นห้องเสียงเพลงเปียโนเงียบหายไปเหลือเพียงความเงียบสงัดนลินลุกขึ้นเดินไปที่ห้องว่างนั้นสิ่งที่เจอคือประตูห้องปิดสนิทเธอค่อยๆเปิดประตูออกช้าๆเผยให้เห็นห้องรกโทรมเต็มไปด้วยฝุ่นละอองเช่นเดียวกับเมื่อคืนแต่วันนี้บนเปียโนเก่าๆนั้นไม่มีรูปถ่ายของหญิงสาวในชุดราตรีสีขาวนลินยืนนิ่งและครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียงเพลงเปียโนเสียงร้องไห้ใบหน้าเศร้าหมองยังคงติดตรึงอยู่ในใจเธอรู้แล้วว่าหญิงสาวในรูปถ่ายต้องการอะไรนลินตัดสินใจหยิบผู้กันขึ้นมาวาดภาพหญิงสาวในชุดราตรีสีขาวใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเธอวาดภาพอย่างตั้งใจใส่ใจทุกรายละเอียดราวกับว่าหญิงสาวในรูปถ่ายกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอเมื่อภาพเสร็จสมบูรณ์นลินวางภาพไว้บนเปียโนเก่าๆทันใดนั้นเสียงเพลงเปียโนอันไพเราะก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงเพลงนั้นเต็มไปด้วยความสุข
นลินยิ้มออกมา เธอรู้สึกโล่งใจ หญิงสาวในรูปถ่ายคงจะได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ เสียงเพลงเปียโนนั้นดังก้องไปทั่วบ้านเก่า เป็นการบอกลาและขอบคุณสำหรับสิ่งที่นลินนั้นได้ทำไป นลินเก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ในใจ หลังจากนั้นเธอ ตัดสินใจเดินทางต่อไป และในระหว่างนั้น เธอก็ครุ่นคิดกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เธอรู้ดีว่าบางครั้งเรื่องราวลี้ลับก็อยู่รอบๆตัวเรา และเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ